อนนี้400,000กว่าเลยครับผมโอ้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังกันนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับกับเพลงนะครับผมก็ตั้งใจกันมากๆแล้วก็เป็นเพลงฟังชิลๆสำหรับช่วงวันหยุดยาวนี้แล้วกันเขาบอกว่ากลับมารอบนี้บอกเป็นเจ้าพ่อข้างรักมาเลยข้างรักรักก็นิดนึงครับผมเรามีเพลงเศร้าแล้วไงเรามีเพลงเศร้าแล้วเรามีเพลงเอ่อที่เป็นแบบเพลงจังหวะขึ้นมาแล้วก็เลยรอบนี้ขอเป็นหนุ่มข้างรักบ้างละกันเป็นโยนโจทย์ให้พี่เขายังไงอะว่าแบบอยากได้เพลงประมาณนี้อะไรอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกที่คุยกันเนี่ยคือก็ตามนี้เลยครับผมที่ว่าแบบเรามีเพลงรักเพลงเศร้าแล้วเรามีเพลงที่มันสนุกขึ้นมาแล้วเราอยากมีเพลงรักบ้างแต่ว่าเราก็ยังอยากคีปความเป็นตัวเองอยู่ว่าในหลายๆเพลงที่ผ่านมามันจะมีความอิโมชัน a ลสูงเราก็เลยอยากให้มันเป็นเพลงข้างรักที่ฟังแล้วมันซึ้งก็เลยตอนคุยก็แพนไอเดียกันว่ามันจะเป็นยังไงดีแล้วก็ได้พี่ข้าวเฟโลมาแต่งให้ครับผมเขาก็เลยถามว่าแล้วถ้าเป็นแค่นาทีเดียวล่ะเหมือนกับว่าห่างกันไม่ถึงนาทีเนี่ยจะอยู่ไม่ไหวแล้วก็เลยแบบอุ๊ยอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากเลยครับผมก็เลยแบบคุยกันแล้วก็ได้มาเป็นเพลงนี้ออกมาคือพอคิดถึงเพลงรักปุ๊บมันคิดถึงพี่เข้าทันทีเลยเหรอคือตอนนั้นต้องใช้คำว่าอะไรนี่ด้วยครับผมตอนนั้นใจผมตอนแรกไม่ได้กะทำเพลงรักด้วยตอนแรกเพราะว่าเอ่อเราเป็นคนชอบเพลงเศร้าเราก็เลยแบบจริงๆแล้วอยากได้เพลงเศร้าแล้วหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยคือเพลงดาวหางฮันเล่ครับผมแต่ว่าในตอนนั้นนะผมอ่ะมันเนื้อเพลงมันเป็นเพลงรักก็จริงแต่สำหรับผมรู้สึกว่ามันแอบเป็นเพลงเอ่อมีความเศร้านิดนึงปนอยู่นิดนึงเหมือนกันแล้วผมชอบที่ว่าแบบสำหรับผมตีความว่ามันเป็นเพลงที่เหมือนขอวอนให้เธอกลับมาแบบขออยู่กับเธอทั้งชีวิตได้ไหมคือเป็นการง้อแล้วผมก็ชอบตรงนั้นมากผมก็เลยแบบคุยกับพี่ข้าวว่าแบบอยากได้แบบแย่มุมอะไรแบบเนี้ยแล้วพอยิ่งมันออกมาเป็นเพลงรักอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโหเรายิ่งถูกใจเลยยิ่งชอบมากเพลงมันก็เลยเหมือนก้ำกึ่งนิดนึงคือๆใช่ครับแล้วแต่คนตีความมันจะแล้วแต่คนตีความมากๆเลยซึ่งผมเลยชอบมากๆเพราะถ้าใครที่มองเป็นเพลงรักมันก็จะคลั่งรักแบบสุดๆเลยหรือว่าถ้าใครมองว่าเป็นเพลงง้อมันก็จะแบบง้อแบบสุดๆเลยเหมือนกันเอาแล้วผู้วิเอียงไปทางไหนสำหรับผมฟังเพลงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงรักมันจะมีความคลั่งรักของมันอยู่แล้วก็คิดว่าตัวเองตอนอัดร้องก็เอา mindset นั้นเข้าไปในการอัดร้องคิดอะไรอยู่คะคิดอะไรอยู่ในหัวมีภาพใครไหมครับไม่ได้มีภาพใครแต่ว่าคิดถึงแบบคิดถึงหลายๆสิ่งว่าแบบอุ้ยถ้าแบบเราเป็นคนที่เพลงนี้ร้องให้ใครสักคนหนึ่งมันแบบมันน่าจะโรแมนติกมากเขาบอกว่าคนเราจะร้องเพลงก็ต่อเมื่อเราอยู่ในอารมณ์ฟีลลิ่งนั้นครับผมช่วงนี้เป็นฟีลลิ่งแบบนั้นไงฟีลลิ่งของคนแบบอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เหรอครับผมช่วงนี้อาจจะยังไม่ใช่ feeling นั้นแล้วกันช่วงนี้อาจจะเป็น feeling แบบเราเราแฮปปี้แต่มันเป็นแบบ feeling มีไฟมากกว่าช่วงนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบอุ้ย feeling ข้างรักช่วงนี้มันเป็นแบบ feeling มีไฟการทำงานอาจจะเป็นแบบเพลงแบบเพลงไลแคนเพลงจัดเปอร์ช่วงนี้มีไฟคือเขิมฟังแล้วคือเขิมใช่พอเป็นข้างรักบอกว่าเมื่อกี้อัดแล้วเพลงยากไหมตอนอัดตอนอะไรเงี้ยโหยากมากเลยเพลงนี้อัดปกติถ้าผมใช้เวลาอัดเพลงมาสเตอร์จะประมาณแบบชั่วโมงนิดๆถึงไม่เกิน2ชั่วโมงเพลงนี้อัดไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับผมแต่ว่าคิดว่าคุ้มกับการที่อัด 4-5 ชั่วโมงเพราะว่าพี่ข้าวเป็นคนที่ละเอียดมากแล้วก็ผลงานสุดท้ายที่ออกมาเนี่ยมันก็ดีจริงๆในเสียงร้องที่เราฟังตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นไฟล์สดเนี่ยก็ดีมากๆเลยก็คุ้มกับ 4-5 ชั่วโมงที่เราลงไปครับผมเขาละเอียดถึงขั้นไหนเนี่ยพี่อยากรู้แบบถึงแบบพี่ข้าวเป็นคนละเอียดมากเลยครับผมละเอียดขั้นที่ว่าแบบในแต่ละคำอยากจะให้มันเป็นโทนไหนอินเฟคชันไหนหรือว่าในอารมณ์ที่สื่อเนี่ยถ้ามันยังไม่ถึงเราก็ไปกันต่อเรื่อยๆครับผมก็ค่อนข้างละเอียดเลยครับแต่ว่าผมชอบนะเพราะว่าผลงานที่ออกมาผลสุดท้ายมันดีเราฟังตอนแรกเป็นไงบ้างฟูลฟิลแบบขึ้นมาแล้วเป็นไงบ้างตอนฟังครั้งแรกที่เป็นเดโมครับผมคุย
กับเพื่อนๆเลยว่ากูจะร้องให้ยังไงให้มันดีเท่าพี่ข้าววะ เพราะพี่ข้าวเป็นคนเสียงดีมากเสียงดีมากๆเลยแล้วก็เดโมแรกที่ได้ฟังอะครับผมมันเป็นเดโมพี่ข้าวกับเครื่องดนตรี1 ชิ้น แล้วเขาก็ร้องสดๆเลยแล้วก็ว่าส่งมาเลยแล้วคือแบบแค่นั้นคือเพราะมากแล้วเราก็แบบโอ้โหถ้าเราไปร้องผมมีอีกคนหนึ่งที่เคยทำงานกับพี่ข้าวเหมือนกันคือโฟร์ธแล้วผมก็คุยกับโฟร์ธแล้วพี่โฟร์ธก็บอกเหมือนกันว่าแบบตอนที่พี่ข้าวแต่งซึมซับให้โฟร์ธอ่ะเขาก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันว่าจะร้องยังไงให้เพราะเท่าพี่ข้าวเพราะว่าเขาแค่แบบเกากีตาร์เล่นเปียโนแล้วก็ส่งไฟล์มาให้ก็เพราะมากแล้วแต่ก็พยายามทำอย่างเต็มที่ครับผมกูได้สกิลอะไรมาจากเพลงนี้บ้างที่เพิ่มขึ้นมาในความรู้สึกสำหรับผมเหรอผมรู้สึกว่าเราได้สกิลเรื่องหลังบ้านการทำเพลงมากๆเลยครับผมสำหรับเพลงนี้เพราะว่ายิ่งได้ทำงานกับโปรดิวเซอร์ที่เขามีความสามารถมากๆแล้วก็ทั้ง arrange เนี่ยรู้สึกว่ามันท้าทายตัวเรามากๆในการคิดหลายๆอย่างในการทำ direction แล้วก็คุยกันเรื่องเพลงว่ามันจะไปในแนวไหนผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้เบื้องหลังการทำงานของการทำเพลงมากขึ้นเยอะเลยในซิงเกิลนี้ครับเสร็จใครเป็นคนแรกที่แบบส่งให้ฟังนะใช่ไหมอัดเสร็จใครเป็นคนแรกที่ส่งให้ฟังเลยครับผมมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยจริงๆแล้วเพลงปกติผมจะส่งให้เพื่อนๆใช่ไหมแต่เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมไม่ส่งให้ใครเลยใช่ผมไม่ส่งให้ใครเลยผมไม่กล้าส่งเพราะว่าไม่ครับผมส่งเดโมที่เป็นพี่ข้าวให้เพื่อนๆฟังไปแล้วผมเลยไม่กล้าส่งอันนี้ใช่ผมเลยไม่กล้าส่งอันนี้ให้ใครโหตั้งแต่เดโมพี่ข้าวเลยครับผมเป็นปีแล้วครับผมปีครึ่งแล้วครับเพราะว่าตอนเวลาผมไม่ว่าจะเป็นผมแต่งเองหรือว่าคนอื่นแต่งหรือว่ายังไงพอไปได้แบบพวกเดโมแรกๆเราก็จะแบบอยากได้ฟีดแบ็กคนอื่นด้วยแหละว่าแบบรู้สึกเหมือนกับเราไหมหรือว่ามีอะไรที่แบบคิดอะไรอย่างไรแล้วก็ให้คนนั้นช่วยเอาชอบตัวเองในเพลงนี้ยังไงบ้างชอบตัวเองในเพลงนี้ยังไงบ้างเหรอครับผมชอบที่ว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราแต่มันก็ยังคงความเป็นเราอยู่ครับผมแล้วในทุกผลงานเพลงที่ทำผมก็ยังยืนยันเสมอว่าผมพยายามจะทำให้ทุกเพลงเป็นเพลงที่ผมชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าเพลงมันอยู่กับศิลปินตลอดไปถ้าเราไม่ชอบมันก็จะยากหน่อยใช่มันคือเพลงของเราครับผมก็เลยไม่มีอะไรเลยชอบเมื่อวานร้องให้แฟนฟังครั้งแรกด้วยใช่ตื่นเต้นมากครับผมเพลงนี้ร้องยาก จากใจเพลงนี้ร้องยากครับเป็นยังไงบ้างได้เห็นแววตาแฟนเขาได้ฟังเราร้องเพลงแบบนี้ละโหก็ดีใจครับผมแล้วก็ดีใจด้วยที่หลายๆคนร้องตามได้ครับไม่กี่วันแฟนร้องตามได้เลยใช่แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ข้าวเหมือนกันเพราะว่าท่อนจำเขาง่ายมากใช่มันแบบจำง่ายมันติดหูแล้วก็มันเลยทำให้คนอื่นร้องด้วยกันได้ครับผมแต่ก็จะยากนักร้องนิดนึงขนาดที่เพิ่มยังร้องได้เลยเมื่อวานพี่เพิ่มมีร้องออกมาท่อนนึงด้วยใช่มีตบไมค์ผมด้วยตบไมค์เข้าปากให้รู้ว่าร้องสดไงให้รู้ว่าร้องสดครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าเพลงรักแต่ว่าสังเกตว่าเนื้อเพลงนี้ไม่มีคำว่ารักเลยใช่เนื้อครับเพิ่งสังเกตแต่ผมว่ามันก็ดีนะมันเหมือนถ้าใครเคยดูซักซีดอย่างเงี้ยให้แต่งเพลงรักที่ไม่มีคำว่ารักไงก็แล้วแต่คนตีความแต่ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกมันทำให้คนสามารถตีความได้หลายแบบในแบบของตัวเองเนาะผมรู้สึกว่าเพลงหนึ่งเพลงเวลาแต่งออกมาเนี่ยคนแต่งมันก็มีความรู้สึกนึงแหละแต่ผลสุดท้ายคนฟังเวลาเอาไปฟังเขาเอาไปเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองมากกว่าดังนั้นผมว่ามันยิ่งเปิดให้หลายๆคนได้เปิดใจกับเพลงพวกนี้ด้วยพอพูดแบบนี้เรารู้สึกว่ามันเหมือนตรงกับภูวินเนาะภูวินดูเป็นคนที่ถ้าจะพูดแบบบอกรักอะน่าจะไม่ได้บอกว่ารักแบบตรงๆเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่ครับผมใช่ก็จริงๆเราก็ตรงตามเนื้อเพลงอยู่นะเพราะว่าผมไม่ค่อยเป็นคนพูดครับผมมีแค่เวลาให้เหมือนกันแค่นาทีเดียวช่วงนี้เหรอครับผมอาจจะยังครับ
อาจจะอยู่กับพวกพี่ เวลาอาจจะอยู่กับพวกพี่เมื่อคืนก็อยู่ วันนี้ก็อยู่ อ่ะสำหรับภูวินมีอะไรที่บอกนาทีเดียวก็บอกว่าขาดไม่ได้แหละ นาทีเดียวก็ขาดไม่ได้เลยครับผมสำหรับผมหรอโหเอาเป็นเรื่องอาหารแล้วกันครับ เป็นคนชอบกิน โอ้โห นาทีเดียวก็ขาดไม่ได้จริงๆ คือเมื่อกี้ก่อนเข้ามาผมก็ยังกินอยู่เลย ขนาดชอบกินนะ เราออกกำลังกายด้วยเราออกกำลังกายให้มันเซตกัน แล้วถ้าให้เลือกประโยคสักหนึ่งประโยคในเพลงที่แบบพูดแล้วรู้เลยว่าข้างรักมากเลยคุณวินจะเลือก เป็นประโยคนี้เป็นประโยคที่พี่แกงกับพี่พีทในไรเซอร์ชอบมากตั้งแต่วันแรกที่พี่ข้าวแต่งมาก็คือ อากาศร้อนแล้วทำไมหนาวหัวใจแบบตอนฟังประโยคนี้ครั้งแรกคือแบบหุ้ยมันเก๋จังอะมันแบบพี่คิดได้ไงมันตรงใจมากๆแล้วผมรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายอะ เป็นยังไงอะ อากาศร้อนแล้วทำไมหนาวหัวใจ อืม เพราะมันเงียบเหงาที่ไม่มีเธอไง โอ้ เออ ว้าวเฮ้ย ลึกสุดๆประโยคบอกรักจากคุณวิน ครับผม และใช้ได้แค่เมืองไทยด้วย ใช้ได้แค่เมืองไทยด้วย อ่ะปีนี้น่าจะเป็นแบบแพชชั่นการเป็นศิลปินน่าจะร้อนแรง ครับผม ใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับภูวิน สำหรับผมในปีนี้เหรอครับผมก็แพชชั่นก็ร้อนแรงเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าปีนี้ต้องแบ่งเวลาเยอะหน่อย ปีนี้ก็มีหลายโปรเจกต์ที่มากกว่าปกติเหมือนกันครับผมทั้งมีสติหน่อยลูกพีชที่เพิ่งมาทีหลังด้วยสกาเลตฮาร์ทที่ยังไม่เสร็จครับผมแล้วก็โปรเจกต์ของในปี 2027 ที่ยังไม่เริ่มด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าจะมีเวลามาทำเพลงอีกแค่ไหนครับผมแต่ก็พยายามแบ่งทุกอย่างให้เต็มที่ด้วย แล้วก็ปีนี้ก็งานเยอะขึ้นด้วยครับผมทั้งงานทั่วต่างประเทศหลังซีรีส์จบแล้วก็พวกงานอีเวนต์ต่างๆ ก็เยอะขึ้นด้วยเหมือนกันก็เลยต้องพยายาม แบ่งเวลาทุกอย่างเหมือนกันครับผม แต่พอแบบเอาตัวเองมาอยู่ในพาร์ทศิลปินแบบเต็มตัวมากๆสำหรับเราตอนเนี้ยมันได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันแบบเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกว่ามันสนุก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ทำแล้วในปีนี้ยิ่งมี Riser Concert ที่เราได้มีโอกาสขึ้นในฐานะศิลปินเดี่ยวเต็มตัวและเดี๋ยว BLL อีกซึ่งก็เป็นพาร์ทเพอร์ฟอร์มอยู่ดีถึงแม้จะเป็นคอนรวมนะครับผมแล้วก็มีทั้งคอนเสิร์ตตัวเองอีกตอนปลายปี ก็รู้สึกว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่สนุกมากๆในฐานะศิลปิน แล้วก็มีอะไรให้พัฒนาอีกเยอะเหมือนกัน มีภาพของตัวเองในการเป็นศิลปินของภูวินไหม จริงๆแล้วมีครับผมมีทั้งภาพตัวเองที่เป็นฐานะศิลปินที่ออกเพลง แล้วก็มีภาพตัวเองของศิลปินที่ขึ้นเวทีด้วยเหมือนกันก็จะพยายามแบ่งให้มันชัดเจนแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด หรอมันต่างกันเหรอสองภาพนี้ที่แบบคิดไว้อะ ผมแอบรู้สึกว่ามันต่างครับผมเพราะว่าในเชิงของศิลปินที่ปล่อยเพลงผมก็คิดว่าผมชัดเจนในการเป็นนักร้องมากกว่าอาจจะไม่ได้เป็นคนเพอร์ฟอร์มขนาดนั้น แต่ว่าพอมันอยู่บนเวทีแล้วเราก็อาจจะต้องมีเพอร์ฟอร์มบ้างก็จะต้องบาลานซ์ตรงนั้นดีๆ ตอนออินเราก็แบบอย่างนี้นะ แต่มันอาจจะไม่ใช่แบบท่าเต้นแบบเจมินายหรือแบบโฟร์ครับผมหรือแบบจัสเปอร์อย่างเงี้ยที่เขาแบบโคเรียกราฟหนักๆแต่ว่าอย่างในคอนเสิร์ตที่ผ่านมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีเต้นบ้างด้วย ซึ่งก็ต้องไปพัฒนาตรงนั้นด้วยเหมือนกัน เราได้ลองคิดไว้บ้างไหมว่าถ้าเราจะทำเพลงอีกสักเพลงหนึ่งแบบที่เต้นจริงจัง ครับ ลองดูไหมเคยคิดอยากลองดูไหม เคยคิดครับผมติดที่ร่างกายตัวเองครับ คือหลังจากที่เราแบบมีผ่านแฟนคอนมาที่เราเต้นมากขึ้นอะไร ครับ เงี้ยคือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีสกิลด้านนี้มากขึ้นแล้วเห็นความว่าน่าสนใจนะหรอ คือจริงๆแล้วคือผมคิดว่าตัวเองเป็นคนเต้นได้ไม่ได้แย่ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าศิลปินที่ทั้งเต้นทั้งร้องด้วยใช่ก็เลยคิดว่าถ้าในคอนเสิร์ตเราทำได้ครับ แต่ว่าถ้ามันในฐานะศิลปินเนี่ยเราอาจจะยังสู้คนอื่นไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้ชอบมากเท่ากับการเพอร์ฟอร์มในพาร์ทการร้องมากกว่า ด้วยครับผมด้วย อย่างที่บอกว่าภูวินชอบมาตั้งแต่เด็กอะเพลงเขาอยู่ในชีวิตในภูวินยังไงบ้าง พูดอยู่ในกลุ่ม เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ผมก็อะไรนะครับ ว่าพี่ภูวินบอกว่าเพลงมันอยู่ในแบบ
ในชีวิตภูวินตั้งแต่เด็กมันเข้ามายังไง มัน ทำให้เรารู้สึกมีความฝันนี้ มันเข้ามาจากคุณพ่อครับผม คือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมาก ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วคุณพ่อเป็นคนที่ฟังเพลงหลากหลายแนวมากๆเลย แล้วคุณพ่อเป็นคนอินเทรนด์สุดๆ ทุกวันนี้คุณพ่อก็ยังอินเทรนด์อยู่ พ่อฟังเพลงสมัยใหม่มาก พ่อฟังพาร์กินสัน พ่อฟังเฟลโล พ่อฟังชีเป็นดาวอย่างเงี้ย หรือฝั่งฝรั่งพ่อก็ยังฟังท็อปชาร์ตอยู่ก็เลยแบบ แล้วแต่ก่อนผมจำได้ว่ารถมันยังไม่ได้เป็นซีดีเนาะ มันเป็นเครื่องเล่นเทป พ่อมีกล่องเทปไว้หลังรถที่เป็นลังนะครับผม เพื่อที่จะเปลี่ยนสับเทประหว่างแบบไปเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปนู่นนี่นั่นเนี่ยพ่อเป็นคนชอบฟังเพลง แล้วที่บ้านก็จะมีเครื่องเป็นชุดเครื่องเสียงที่เป็นตัวเล่นเทปเฉพาะเลยแล้วก็แบบจริงจังมากแล้วที่บ้านแต่ก่อนตอนผมย้ายบ้านใหม่ตอนเด็กๆพ่อก็ต้องมาลื้อลังเทปประมาณแบบ10 กว่าลังอย่างเงี้ยใช่พ่อเป็นคนชอบฟังเพลงมากครับผมแล้วเราก็เลยได้ฟังเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วฟังหลากหลายแนวแล้วเราเริ่มอยากมาทำวงเพราะว่าพ่อเคยเล่าให้ฟังตอนเราเด็กๆว่าแต่ก่อนพ่อก็เป็นนักร้องอยู่ในวงเหมือนกันเราก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจแล้วเราก็เลยทำกับเพื่อนๆหลังจากนั้นมาเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำเป็นอาชีพจริงๆครับ ไม่เคยเดี๋ยวไม่แบบมีวางแบบคิดไว้แต่ตอนเล็กๆอะไรเงี้ย จริงๆแล้วอยากครับอยากมากๆแล้วตอนเด็กๆก็ตอนอยู่มัธยมก็จะสมัครฮอตเวฟกับเพื่อนนะผมใช่แต่ว่าลืมไปอย่างหนึ่งครับตัวเองอยู่แกรมมี่อยู่แล้ว เรามีสัญญาณอยู่ ผมอันนี้ผมเลือกจริงๆผมลืมผมคุยกับเพื่อนจะจับแล้วแบบไปเราจะไปฮอตเวฟกันนู่นนี่นั่นอ๋อเราเป็นศิลปินอยู่ GMMTV อยู่แล้วอ๋อมันไม่ได้นี่นะก็เลยเพื่อนก็เลยไปทำกับเพื่อนอีกคนนึงใช่ แล้วแรก ซึ่ง มาศิลปินคุณพ่อก็ต้องภูมิใจในตัวเรามากๆที่แบบว่าเอ้ยเราเดินมาถึงจุดนี้แล้ว ก็คิดว่าภูมิใจนะครับผมทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เลยแล้วก็ยังคงเป็นคนที่ให้คำปรึกษาผมเรื่องเพลงอยู่ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าพ่อก็เป็นคนฟังเพลงแล้วแม่ก็เป็นคนฟังเพลงเหมือนกันก็เลยทั้งคู่ก็เลยแบบให้คำปรึกษาได้ดีมากๆครับผม ยิ่งถ้าฟังแบบเรามีเทปอะแปลว่าเราต้องฟังทั้งหน้า A และหน้า B อย่างจริงจังถูกต้องไหม แต่ก่อนใช่ไหมครับผมใช่ มันก็ทำให้เราได้ฟังหลายๆแนวจริงๆอะ ใช่ครับผมแต่ว่าแต่ก่อนผมอาจจะไม่รู้เรื่องขนาดนั้น อาจจะเป็นคุณพ่อที่แบบมานั่งทำดูดีนั่นใช่ มันก็ต้องซึมซับเรามาบ้างเนี่ยเพราะเราต้องได้ยินกันแบบนั่งอยู่ในรถกับพ่ออยู่แล้ว ใช่ครับผมแล้วก็ตอนเปลี่ยนมาเป็นยุคซีดีอย่างเงี้ยผมจำได้เลยแต่ก่อนหนึ่งในกิจกรรมที่จะทำกับพ่อบ่อยคือมันก็ไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่าเราไปตลาดแล้วเราซื้อซีดีที่มันเป็นท็อป100 เพลงอะ มันก็อาจจะไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่ามันเป็นยุคหนึ่งที่คนเคยทำกันจริงๆเราไปตลาดจริงๆแล้วก็ใน1 ซีดีมันก็จะมีถึง100 เพลง200 เพลงอย่างเงี้ยซื้อใหม่ทุกเดือนไม่อันนั้นเขาเรียกคนไทยเงินเป็นซื้อทีเดียวได้คุ้มครับผมใช่แล้วก็เราก็เอามาฟังกันในรถเปลี่ยนกันทุกเดือนใช่เพราะยุคนี้ไม่มีแล้วใช่ยุคนี้ไม่มีแล้วยุคนี้ถามน้องๆว่าคืออะไรไม่รู้จักแล้วซีดี กลายเป็นตอนนี้ภูวินรู้อย่างว่าตัวเองชอบเพลงแนวไหนสไตล์ไหนเป็นพิเศษ ตั้งแต่เด็กๆเป็นคนฟัง alternative rock ครับผมแล้วแต่ก่อนจะฟังเพลงหลากหลายแนวมากครับพ่อเป็นคนชอบเมทัล พ่อเป็นคนชอบเมทัลแต่ว่าผมจะชอบ alternative rock แล้วก็จะชอบเพลงฝั่งแบบฝั่งเบเกอรี่มากๆฝั่งเลิฟอีสมากๆตอนสมัยก่อนอย่างเงี้ยแบบจะชอบไปแล้วก็พ่อก็จะพาไปพวกคอนเสิร์ตต่างๆด้วยเหมือนกันแล้วคอนเสิร์ตไหนที่บอกว่าอยากสักในชีวิตเนี่ยต้องได้ดูไหมครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้ดูสักครั้งหนึ่งเหรอครับผมมีอันนึงอยากมากเลยคือคอนเสิร์ตโคเพที่เขามาเล่นที่ไทยที่ราชมังรอบที่แล้วผมไม่ได้ไปดูผมติดงานผมเสียดายมากครับผมเพราะว่าเป็นวงที่ผมอยากดูมากๆเหมือนกันและเป็นวงที่ชอบมากๆตั้งแต่เด็กเหมือนกันแต่ภูวินก็ชอบไปแบบพวกเทศกาลคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะไปดูตลอดนะใช่ครับคือแต่ก่อนเริ่มจากเนี่ยแหละครับผมแต่ก่อนก็ไปของผมอยู่แล้วแล้วก็พอเริ่มรู้จักคนดูคนดีก็เลยพอไปหน้างานปุ๊บก็เลยได้เข้าข้างหลังเลยแบบงงๆเพราะว่าแบบมันก็เป็นพี่ๆศิลปินกันเองเนาะก็ได้เจอคนนู้นคนนี้กันมากขึ้นจนกระทั่งในวันหนึ่งก็ได้ไปขึ้นบนเวทีพวกนี้ด้วย
ก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับผมเปลี่ยนจากคนดูไปเป็นคนเล่น เป็นยังไงก็จะถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงตอนที่เราไปดูอะเราไปเติมศิลปินอะเราเป็นยังไงเราไปในฐานะแฟนเพลงแล้วเรารู้สึกว่าการไปมันเป็นความสุขของเราอ่ะมันถึงแม้ว่าในมิวสิกเฟสมันอาจจะร้อนหรือว่ามันอาจจะเจอสภาพฝนตกนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเราไปเราอยากฟังเพลงสดๆเราอยากฟังดนตรีสดๆแล้วพอตอนนี้ในฐานะคนเปอร์ฟอร์มเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจคนฟังเพลงก็เลยอยากจะทำแบบนั้นเหมือนกันก็คือขึ้นไปแล้วมอบดนตรีสดมอบเสียงร้องมอบความเอนเตอร์เทนให้กับทุกคนแล้วมันยากไหมกับการที่จะให้คนแบบหลักร้อยหลักพันให้อยู่กับเป็นตามมาที่เราทำแบบโอ้โหนี่ โหยากมากครั้งแรกที่ผมขึ้นมิวสิกเฟสคือแบบผมทำตัวไม่ถูกแล้วพูดตรงๆผมคิดว่าผมเอาไม่อยู่ณตอนนั้นคุณวินก็มีพาร์ทนี้เหมือนกันใช่ไหม ทำไมเรามีความไม่มั่นใจเหรอ เหมือนกันใช่ไหม คือผมรู้สึกว่ามิวสิกเฟสกับคอนเสิร์ตมันต่างกันมากเลยเพราะว่าคอนเสิร์ตเราค่อนข้างสบายตัวกว่าเพราะเรามั่นใจว่าทุกคนที่มาดูคอนเสิร์ตคือคนที่ซื้อตั๋วดังนั้นมันคือคนที่อยากจะมาดูเราแต่ว่าเวลาเล่นมิวสิกเฟสหรือเล่นตามอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยมันจะมีโดยเฉพาะพวกมิวสิกเฟสมันคือมีแฟนๆของศิลปินอื่นๆด้วยแล้วศิลปินอื่นๆเขาเก่งกันมากเลยเขาแบบทั้งร้องเก่งเขาเพอร์ฟอร์มเก่งเขาเต้นเก่งนู่นนี่นั่นแล้วเราไปเป็นน้องใหม่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมีแฟนๆของพวกพี่ๆในวงการอยู่เราก็แบบพยายามจะทำให้เต็มที่ ตอนนั้นก็เลยแบบตื่นเต้นมากแต่เอาอยู่ใช่ไหมวันนั้นที่ผ่านมาได้แล้วเป็นยังไงบ้างก็คิดว่าผ่าน แต่ทำได้ดีกว่านี้ก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆในทุกๆงานใช่มันต้องดีกันนี้แหละเพราะว่าตอนนี้จะมีคอนใหญ่แล้วครับผมครับแท็กอารีนาเข้ามาครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับผม22-23พี่อยากรู้ว่าตอนแรกที่รู้ว่าเรากำลังจะมีที่นี่นะเกิดขึ้นที่นี่นะเป็นยังไงบ้างสำหรับภูวินตอนแรกที่รู้เหรอครับผมจริงๆแล้วรู้มานานแล้วครับผมรู้มานานแล้วก็เก็บความลับเก่งมากไม่หลุดเลยอ่ะไม่มีสปอยเลยนะไม่ดีแล้วครับ ดีแล้วครับ ไม่น่าสปอยดีกว่าครับผมก็เวลามีใครทักเรื่องนี้ก็ได้แต่แบบยิ้มข้างในอ๋อแสดงว่าเวลาที่แบบใครก็พูดว่าเอ้ยระดับนี้ต้องมีแผนแล้วล่ะอันนี้รู้แล้วในใจแล้วโฟร์นี่แหละตัวดีเลยเนี่ย ครับผมแต่ว่าก็เก็บความลับกันมาทั้งคู่ครับผมแล้วก็เพื่อนๆด้วยก็ช่วยกันเก็บความลับอีกคนก็ไม่หลุดเนาะใช่คนก็ไม่หลุดเหมือนกันครับผมก็ทุกคนก็ช่วยกันแต่ก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่ามันสเกลมันใหญ่มากแล้วเราเคยขึ้น Impact ในฐานะคอนรวมมาบ้างแต่ว่าเรารู้เลยว่าการขึ้นกันแค่2คนน่ะมันคนละเรื่องกันเลยแล้วเราเห็นทั้งพี่ๆน้องๆในค่ายเวลาขึ้น Impact แต่ละทีที่เป็นคอนเสิร์ตกับตัวเองเนี่ยเราก็นับถือเขามากๆเพราะว่าเรารู้ว่ามันเหนื่อยมากๆโคแบบเวทีใหญ่ขนาดนั้นแบบ 2-3 ชั่วโมงมันเหนื่อยมากครับผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้แค่ไหนแต่ก็ทำให้เต็มที่มีในใจบ้างยังไงตอนนี้แบบคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยฟรุ้งไปหมดเลยครับผม ส่งเพลงไปหลายเดือนแล้วฮะใช่ส่งเพลงไปหลายเดือนหวังว่าลิขสิทธิ์จะได้ทุกเพลงครับผมแต่ส่งกันไปสักพักแล้วครับผมแล้วก็เริ่มคิดคอนเซปต์เริ่มทำอะไรกันเป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้ก็ค่อยๆประกอบแล้วครับผมรอคิวตอนนี้ยังมีคอนเสิร์ตอีกหลายคอนเสิร์ตที่จะต้องทำด้วยยังมี LL อีกเดี๋ยวฟังพวกนู้นก็โปรโมทบัตรบอสซัมกันอยู่ใช่แล้วก็ทีมคอนเสิร์ตก็ค่อยๆเดี๋ยวมาถึงคิวเราเขาเรียกว่าเด็ก JMTV ตอนนี้ขึ้นคอนเสิร์ตเป็นอาชีพเนาะมีคนในบ้านเราแซวว่าเป็นบริษัทจัดคอนเสิร์ตครับผมทุกอาทิตย์เอาคำพูดพิถาในทุกๆวันจะต้องมีเด็กของ JMTV ทำงานอยู่สักที่หนึ่งคำนี้มันจริงนะมันขนลุกเหมือนกันเนาะก็ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันก็เปิดโอกาสให้ใครหลายๆคนได้ทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันแต่ช่วงนี้หลายคนก็จะแบบเวลาเห็นภูวินนะตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าโตมากประสบความสำเร็จมากทุกคนจะพูดว่าโหพอคิดถึงภูวินตอนเด็กๆนะมาถึงวันนี้แล้วแบบโตมากภูวินเป็นยังไงบ้างอ่ะพอเราอยู่ตรงนี้เราแบบพอเห็นตัวเองตอนเด็กๆ
รู้สึกว่า อืม ถ้าในมุมผมแอบเสียดาย ทำไมอ่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้ารู้ว่าตัวเองจะทำสายนี้จริงจังขนาดนี้จะตั้งใจกว่านี้แต่ก่อนมันมีความเป็นเด็กมันจะมีความแบบขอไปทีระดับหนึ่งแล้วก็มีความเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันผมจำได้เลยชัดเจนสุดเป็นแบบตอนเด็กอย่างเงี้ยเราไปเล่นละครเวทีอ่ะเราก็ไม่ได้อายุเยอะแล้วเราก็แบบเขาบอกให้ทำเราก็ทำแต่เราไม่ได้ตั้งใจฝึกซ้อมกับมันเท่าที่ควร ซึ่งก็มองย้อนกลับไปมันก็เสียดายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ได้แต่ตั้งใจในวันนี้แทนแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรสายเกินไปไง ไม่มีอะไรสายเกินไปครับผมใช่ ที่มีคนเอามาเทียบรูปกับพี่ดาวเมื่อวาน ใช่เมื่อวานแล้วเมื่อวานพี่ฟางอยู่ด้วยเมื่อวานพี่ฟางอยู่ด้วยก็แบบทั้งคุณแม่มาเรียนทั้งคู่เลยครับผม แต่ว่าเราเองพออัดตอนเนี้ยและภูมิใจตัวเองยังไงบ้างภูวิน ตอนนี้เหรอครับผมภูมิใจในตัวเองอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วกันว่าตัวเองภูมิใจในตัวเองยังไงเพราะว่ารู้สึกว่าเราทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็เราก็ทำมันไปเรื่อยๆครับผมเพราะว่าเราชอบมันเราสนุกกับมันแต่ว่าถ้าภูมิใจเราภูมิใจกับคนอื่นมากกว่าเราภูมิใจกับเพื่อนๆของเราภูมิใจกับคนอื่นที่เดินทางเส้นทางเดียวกันกับเราแล้วเราเห็นเขาตั้งแต่ต้นเหมือนกันทั้งไม่ว่าจะเมื่อกี้เป็นแก๊งเด็กๆที่เล่นละครเวทีด้วยกันทุกวันนี้หลายๆคนก็ยังทำงานอยู่มีอาอย่างเงี้ยมีชาลีอย่างเงี้ยที่อยู่เฟลิสก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วหรืออะไรนะครับผมใช่มิวนิกด้วยที่เรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆหรือว่ายอดที่ไปอยู่เกาหลีอย่างเงี้ยเราหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆในค่ายเองที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นอย่างแก๊งแฟนผมเป็นประธานนักเรียนหรือว่าเพิร์ดเองที่เรารู้จักมานานแล้วปอนเองที่เราทำงานด้วยกันมาหลายปีแล้วเรารู้สึกภูมิใจอะไรนะฮะ พี่เขารอชื่อนี้ อันเนี้ยแต่แบบพอมันอยู่ด้วยกันมานานแล้วเราเห็นทุกคนต่างเติบโตในเส้นทางของตัวเองแล้วก็หาเส้นทางของตัวเองเจอผมรู้สึกดีที่ความพยายามของทุกคนในเมื่อใน 5-10 ปีที่แล้วมันทำให้ต่างคนต่างมีอาชีพที่ยังอยู่ได้ในทุกวันนี้ ก็แปลว่าเพื่อนๆก็ต้องคิดแบบเดียวกับภูวินเหมือนกัน ก็น่าจะครับน่าจะ เขาก็ต้องแบบภูมิใจในตัวเขาก็ต้องภูมิใจในตัวเขาถูกต้องไหม ก็ครับ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะแหละครับ สุดท้ายถ้า1 นาทีบนโลกนี้สุดท้ายแล้วภูวินจะทำอะไร ถ้าเหลือ1 นาทีบนโลกนี้จะทำอะไรเหรอครับผม ไม่ต้องกินข้าวนะ โห พี่มองแล้วพี่รู้สึกว่าภูวินจะหิวข้าวอีกแล้ว ถ้าเหลือ1 นาทีบนโลกนี้เหรอครับผมก็โทรหาคนที่รู้จักให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้โอเคค่ะฝากเพลงทิ้งท้ายหน่อยเพลงของ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับแค่นาทีเดียวนะครับผมซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากผมนะครับสามารถฟังได้แล้วบน YouTube ของ Riser Music และ streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับฝากกันด้วยนะครับ อุ้ยเพลงมันฟังแล้วเนี่ยขอฟังยังไงนะ แค่นาทีเดียวที่ไม่มีเธอตรงนี้ถ้าอยากจะฟังก็ต้องไปฟังนะครับ ยิงแอดเลยลิงก์ QR นะครับผมเดี๋ยวผมไปเจนมาให้ โอ้โหเหมือนพี่ต้องกดแบบรอโฆษณาแล้วชื่อ ดอกจัน1 2 3 ยังมีคนใช้อยู่ไหม มีนะ เพลงที่พี่เนี่ยรออยู่1 2 3 อุปจ้างเหรอ อ อย่านะคนฟังหลายแสนแล้วนะพี่เพลงพี่แกปล่อยมาวันเดียว ครับผม สวัสดีครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เก่งมากตื่นเช้ามาด้วยกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ เช้ามาด้วยกัน เหมือนเพิ่งเจอกัน เ